เปิดเลยนี่เลยมาเลยอ้าวคือสิมาสอมยากแท้เครื่องนี้ไหมเราศูนย์แล้วนะโอเคครับใส่ทันเตอร์ทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้วก็เราก็ตัดขาอุปกรณ์ที่มันโผล่มาออกนะผมแล้วก็บัดกีเข้าไปนะครับแล้วก็ล้างด้วยเทนเนอร์ให้สะอาดนะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะเทสเลยนะครับก็เอาไฟเข้านะครับผมแล้วก็วัดเหมือนรอบที่แล้วที่เราวัดโดยจะเอาขั้วลบนะครับของมิเตอร์นะครับใส่ตรงนี้ขั้วลบลำโพงนะครับผมทีนี้ก็จะเสียบปลั๊กนะครับแล้ววัดแรงดันนะครับที่ขั้วลำโพงอีกรอบนะครับผมเสียบปลั๊กกันเลยนี่นะครับมิเตอร์กดอีกครั้งหนึ่งตั้งย่านที่60โวลต์นะครับกดสั่งออนปึ๊บ 0.85 0.9 โอเคแรงดันไม่เกินแล้วครับผมแต่ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับตัวคอนโทรลนะครับผมตัว CPU คอนโทรลว่าจะยอมให้เราทำงานหรือเปล่านะครับโอเคมาลุ้นกันต่อครับสำหรับฮาแมนการ์ดอนตัวนี้นะครับหลังจากที่ประกอบชุดสลาวเข้าไปนะครับผมเปิดเลยนี่เลยมาเลยอ้าวคือสิมาสอมยากแท้เครื่องนี้ไหมเราศูนย์แล้วนะลื้อกันต่อครับผมลื้อมาแล้วครับผมก่อนหน้าเราก็จัดการชุดขยายไปเรียบร้อยมันมีไฟลวกลำโพงแล้วทีนี้มันก็เหลือแค่ชุด Protect นะครับมันมี Protect อะไรบ้างนะครับ1 Detect Overload 2 Detect ไฟเกินอันนี้ตัดออกไปนะครับเพราะว่า Detect ไฟ DC Detect ก็คือมีไฟ DC ออกที่ขั้วลำโพงหรือเปล่าครับผมถ้าไล่เช็คจากวงจรนะครับผมตัว Overload Detect นะครับผมลายวงจรจะวิ่งมาเข้าหาตัวทันเตอร์ตัวนี้นะครับเพื่อตัวนี้เป็นตัวเช็คแรงดันของตัวขยายชุดนี้นะผมโดยจะมีไฟบวกนะครับผมมาแช่นะครับนี่นะครับข้ามปุ๊บมันนี้จะวิ่งหาตัวนี้นะครับผมแล้วอีกฝั่งหนึ่งจะวิ่งมาหาทันเตอร์ตัวนี้แล้วก็อีกตัวนี้ที่ผมเจอก็คือทันเตอร์ตัวนี้มันลีกครับผมมันรั่วนะครับทำให้เช็คไฟแล้วเปรียบเทียบกันนะครับผมคือเขาจะใช้ไฟ2ซีกเปรียบเทียบกันถ้าสมมุติตัวหนึ่ง43ถ้าปกตินะ43ลบกับ43ก็เท่ากับ0ใช่ไหมฮะแต่ตัวเนี้ยสมมุติตัวหนึ่งลบ43แต่อีกตัว42อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมจะมีดิฟกันอยู่ประมาณ1โวลต์แสดงว่ามันมีปัญหาฉะนั้นตัวนี้ก็จะจ่ายไฟเพื่อไปให้ CPU คอนโทรลนะผมเพื่อตัดกระแสไฟไม่ให้ทำงานนะครับโอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนทันเตอร์ตัวนี้ไปเดี๋ยวมาลองดูอีกรอบนะผมรียังไงเดี๋ยววัดให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้คือตัวที่เสียนะครับนี่นะครับวัด1 2 3 2ขาสุดท้ายนะครับนี่นะครับผมจะรั่วมาประมาณนี้
แต่ถ้าตัวดีนะครับตัวดีเห็นไหมครับตัวดีนี่เนาะปึ๊บวัดยังไงก็ต้องไม่ขึ้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเข้าไปครับผมเดี๋ยวจะรู้กันว่าจริงหรือไม่จริงนะครับเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็ประกอบไปนะครับผมก็เลยเสียบซ็อกเก็ตให้ครบนะครับอันนี้สายสัญญาณเข้านะครับผมสัญญาณเสียงตัวนี้ไฟเลี้ยงโอเคเดี๋ยวประกอบก่อนนะครับประกอบเข้าไปแล้วเดี๋ยวมาวัดไฟให้ดูนะครับผมหลังจากที่เราจัดการไปเมื่อกี้นะครับจ่ายไฟเข้าครับผมเสียงดีดังนะครับลบ43นะครับผม 0.06 0.08 เห็นไหมฮะไอ้43เราหายไปแล้วโอเคเดี๋ยวเราประกอบลงไปครับผมเดี๋ยวมาดูหน้าจอกันมาครับผมรอบที่998ขนาดเอดิสันยังเป็นพันๆรอบเลยรอบนี้จะผ่านไหม1 2 3รอดครับผมอันนี้ FM นะครับผมอันนี้โหมดนะครับผมปุ่มไม่ค่อยดีแล้วมั่วไปหมดแล้วโอเคหายโปรเทคแล้วครับหายเหนื่อยกันเลยทีเดียวทำมาอยู่หลายวันนะครับตัวนี้กว่าจะได้นะครับตัวนี้ก็เป็นปุ่มปรับเบสเทเบิลนะครับผมเดี๋ยวมาเปลี่ยนโหมดอื่นกันบ้างนะครับเปลี่ยนโหมดต้องมาที่ปุ่มซอสนะครับผมนะฮะปุ่มไม่ค่อยดีเดี๋ยวแก้ปุ่มกันด้วยนะครับผมเป็น CD นะครับเอ้ายืนตรงสิครับเพลงชาติมาแล้ว Oh no! โอเคครับผมผ่านนะครับเนี่ยเซลล์โหมดเห็นไหมฮะเพี้ยนไปหมดเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจัดการให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับชุดแผงคอนโทรลด้านหน้านะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวขอจัดการข้างหน้าอีกนะฮะหลอดไฟบางหลอดก็ไม่ติดนะครับผมอย่างเงี้ยมีหลอดครบนะครับไฟจะติดให้ติดครบเลยนะครับสำหรับพวกเนี้ยอันนี้หายไป1หลอดอันนี้ก็หายไป1หลอดมันมี VD 1 VD 2 VD 3 VD 4โอเคนะครับเดี๋ยวขอจัดการแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะครับด้านหน้าพาเนลนะครับผมของตัว Harman Kardon นะครับผม ตอนนี้สวิตช์ผมก็จัดการเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับผมไหนๆก็ถอดมาแล้วก็ทำให้ดีๆไปเลยกลับไปก็สภาพดีๆใช้งานเหมือนของใหม่ไปเลยนะฮะกดติดง่ายๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวประกอบแล้วก็จะมาเทสกันอีกรอบนะฮะประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ไปสำหรับตัวHarman Kardonตัวนี้นะครับผมไฟทุกอย่างโชว์ครบทุกช่องแล้วก็ถือว่าเป็นตัวที่ซ่อมยากนะครับผมสำหรับตัวนี้เพราะว่าเป็นรุ่นเก่านะครับปัญหาจุกจิกจะค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเครื่องเสียงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงหรือว่ารถยนต์ของเราถ้าเก่ามาก็แน่นอนครับจุดบอดจุดเสียของเขาก็จะเยอะเหมือนกันเพราะว่าเนื่องจากอายุการใช้งานของเขานะครับ
อันนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้วครับผมตัวนี้เป็นวิทยุนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนเป็นหลายๆ channel นะครับผมปุ่มนี้ก็ใช้ได้เกือบหมดแล้วครับผมหมดทุกปุ่มนะครับเซลาวนะฮะปุ่มซอสอย่างเงี้ยเปลี่ยนง่ายเลยนะครับเซลาวโหมดอย่างเงี้ยฮะเล่นได้หมดเลยนะผมใช้ได้ปกติแล้วหรือว่าจะเป็นช่องด้านหน้าเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโหมดเป็นช่องด้านหน้านะด้านหน้าเป็นวิดีโอ4นะผมก็เปลี่ยนเป็นวิดีโอ4นะครับสายที่ผมจะใช้ตัวนี้นะครับผมนี่นะครับสัญญาณเสียงเข้านะครับพวกนี้ก็ปรับได้ปกติครับผมเบสเทเบิลนะครับผมบาลานซ์ซ้ายขวานะฮะใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ทุกตัวนะครับผมทุกอย่างเลยทุก channel นะครับโอเคครับงั้นผมขอจบการนำเสนอสำหรับการซ่อมนะครับผมตัว Harman Kardon AVR 2000 ตัวนี้นะครับผมก็เสร็จสมบูรณ์นะครับผมก็จัดส่งกลับไปให้เจ้าของดูแลต่อนะครับผมท่านที่เป็นเจ้าของนะครับท่านใดมีข้อเสนอแนะหรืออยากพูดคุยสื่อสารกันก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมหรือท่านใดต้องการนะครับอยากจะส่งให้เรามาตรวจเช็คนะผมว่าเสียหายอย่างไรมากน้อยขนาดไหนก็ยินดีครับผมช่องทางการติดต่อก็มีทั้ง2ช่องทางทั้งเพจ Facebook นะครับแล้วก็ Line Official ของเรานะครับเติมเครื่องหมาย@นะครับผมแล้วตามด้วยเทปออโต้ภาษาอังกฤษนะครับก็ตามนี้เลยนะครับโอเคอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับผมเดี๋ยวผมจะอัปเดตคลิปใหม่ๆมาให้ท่านชมนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ